สวัสดีครับพวกบช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะเอาวิธีซ่อมผนังแตกร้าวนะครับให้เนียนกริบเลยนะครับคือแทบจะมองไม่รู้เลยครับว่ามันเคยแตกร้าวมาก่อนนะครับทำยังไงตามผมมาเลยครับต้องบอกตรงๆนะครับว่าถ้าซ่อมไปเลยนะครับถ้ามันแตกนิดนึงอย่างเงี้ยถ้าแตกเป็นแผลแค่เป็นรอยขีดลงมานะครับเราต้องสกัดรอยแผลนะครับให้กว้างขึ้นนะสกัดทำไมสกัดไว้สำหรับเพื่อที่จะเอาปูนเนี่ยโปะเข้าไปได้นะครับนะถ้าโปะเฉพาะรอยแผลเนี่ยมันไม่เข้านะครับนะแล้วไม่ค่อยเรียบเนียนด้วยนะครับนะสิ่งที่ใช้นะครับนะปูนผสมเสร็จแล้วนะครับมอนต้านะครับนะเป็นปูนฉาบสำเร็จรูปนะครับนะตัวนี้จะเนียนนิดนึงนะครับผมว่ามันกลืนดีนะครับกับผนังธรรมดานะครับผนังเช่นหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้นะครับนะเพราะปกติเขาไม่ได้สกินผิวมาด้วยนะครับแต่ถ้าเขาสกินผิวเนี่ยเราก็ง่ายเลยครับเราก็เลือกใช้ตัวสกินโค้ดนะครับนะมาลงได้เลยนะครับปิดรอยร้าวได้เลยนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นผิวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นขรุขระถ้าใช้สกินผิวนะครับเรียบร้อยเลยครับมันจะดูเป็นจงใจเกินไปเป็นเรียบเป็นจุดเดียวนะครับนะมันจะดูไม่กลืนกันนะครับนะพูดง่ายๆครับนะวิธีผสมก็เติมน้ำไปเลยนะครับนะง่ายๆเลยนะครับแต่ค่อยๆเติมนะครับเติมแล้วค่อยๆคนนะกะว่าไม่หนืดมากหรือไม่เหลวมากนะครับนะถ้ามันข้นมากเนี่ยมันจะปาดไม่เข้ารูนะครับนะแต่ถ้าเหลวมากเนี่ยมันจะไม่เกาะนะเราก็ค่อยๆเติมไปทีละนิดทีละนิดนะครับนะก็คนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสครับตรงนี้นะครับค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะพอพ้นได้ที่แล้วนะครับนะตักใส่กระป๋องเลยครับนะอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับนะเดี๋ยวก่อนนะครับนะก็เพื่อความเนียนนะครับนะเพื่อความผสมกันเข้ากันดีนะครับก็ใช้สว่านนะครับติดหัวปั่นนะปั่นอีกทีนะครับปั่นให้เนื้อมันเนียนเลยนะครับนะนี่ครับเนื้อมันจะเนียนนะอย่างนี้ก็ทำงานง่ายเลยครับจากนั้นนะครับเราก็ไปโรยแผลที่เราแต่งเอาไว้แล้วนะครับนี่ครับเอาน้ำพรมหน่อยนะครับถ้าไม่พรมน้ำนะครับนะความปูนมันจะโดนดูดความชื้นลงไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วมันจะทำให้การยึดเกาะเนี่ยเสียไปนะครับนะก็ใช้เกียงฉาบธรรมดานี่แหละครับนะครับฉาบไปเรื่อยๆนะครับนะก็เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับว่าให้สกัดเปิดแผลนะครับนะถ้าไม่สกัดเปิดนะครับฉาบอย่างนี้ไม่ได้ครับมันจะดูไม่เนียนนะคือพูดง่ายมันจะเข้าไปเฉพาะตรงร่องแล้วมันจะเป็นนูนเป็นเส้นอยู่เลยนะครับนะมันจะดูไม่เรียบร้อยไม่เนียนนะครับนะถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ยมันจะดูเนียนนะครับดูเป็นเนื้อเดียวกันนะครับพูดง่ายฮะนะครับก็ฉาบไปเลยนะครับเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้หมาดๆเลยนะครับนะแล้วค่อยมาปั่นมันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับพอหมาดๆนะครับหมาดๆแล้วก็มาพรมน้ำนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกการปั่นนะครับก็เกียงนี่แหละครับเกียงฉาบพลาสติกนี่แหละครับปั่นเนี่ยครับปั่นไปนะปั่นก็คือการเอาเคียงเนี่ยพรมน้ำนะครับเสร็จแล้ววนนะครับวนนะวนรูปมันนะครับนะครับลูบๆไปให้มันเข้ากันเรียบเสมอกันเลยนะครับตามรอยตามร่องอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้ดูเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ดูแบบรอยเด่นออกมาเลยนะครับเนี่ยครับค่อยๆพรมน้ำไปนะครับคือแห้งประมาณที่เอามือกดเอามือแตะได้หน่อยๆนะครับแล้วมันยุบนิดๆนะครับ
ไม่แบบเหลวติดมือเรามานะครับอันนั้นยังปั่นไม่ได้นะฮะนี่นะครับค่อยๆปั่นอย่างนี้นะครับนะพอปั่นเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะครับนะให้เซตตัวดีเลยนะครับเสร็จแล้วค่อยทาสีนะครับนะทาสีทับอีกทีหนึ่งมันก็จะเรียบเนียนเลยนะครับนะอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยสามารถหาได้ใน Shopee เลยนะครับขอบคุณครับ